จุฬาติวเตอร์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นของ CU Tech แนวโน้มของตัวข้อสอบ Error Identification ค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูในภาพรวมของแนวโน้มข้อสอบอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจุฬาติวเตอร์อันนี้ไว้ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็จะได้พบกับสาระดีๆแล้วก็เทรนด์แนวโน้มของข้อสอบต่างๆนะคะที่เราจะนำมาพูดคุยกันในช่องนี้ค่ะเอาละค่ะเราไปดูในตัวของ CU Tech กันนะคะว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะประเด็นแรกนะคะข้อที่1โจทย์ให้มาว่า religious fanatics in Uganda are trying to push through an illegal vote that would sentence gay Ugandans to die ค่ะตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะ error คือขีดเส้นใต้คำที่คิดว่าผิดมา4ข้อนะคะให้เราหาข้อที่มันผิดตามหลักไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษค่ะในข้อแรกนะคะคำยากจะมีคำว่า fanatics ค่ะ fanatics คำนี้นะคะแปลว่าผู้คลั่งไคล้ศาสนาค่ะ religious fanatics ก็คือเป็นก้อนที่เป็น subjects นะคะถือว่าเป็นคำนามค่ะในที่นี้ in Uganda ค่ะ are trying to push through ก็คือเหมือนทำให้ผ่านหรือว่าทำให้กฎหมายเนี่ยค่ะทำให้ผ่านทำให้หลุดล่วงทำให้การโหวตแบบไม่ถูกกฎหมายค่ะ illegal legal คือถูกกฎหมายเติม il เข้าไปก็จะแปลว่า not นะคะ an illegal vote that would sentence ในที่นี้เป็น verb ไม่ใช่เป็นคำนามเป็น verb นะคะจะแปลว่าตัดสินค่ะเป็น verb แปลว่าตัดสินแต่ถ้าเกิดเป็น noun sentence จะแปลว่าประโยคเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงแปลว่าตัดสินค่ะตัดสินเกย์อูกันดันก็คือชาวอูกันดันที่เป็นเกย์ค่ะให้ตายให้โดนประหารชีวิตนะคะเป็นการโหวตอย่างไม่ถูกกฎหมายประเด็นของข้อนี้นะคะอยู่ที่ว่าสิ่งที่ผิดของข้อนี้นะคะเป็นเรื่องของสำนวนค่ะเป็นเรื่องของสำนวนภาษาอังกฤษค่ะสำนวนภาษาอังกฤษที่ข้อนี้ผิดเพราะว่าการใช้คำว่า sentence นะคะถ้าเราดูจากตรงนี้ค่ะ keyword sentence someone to death ค่ะไม่ใช่ sentence to die ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องจำไว้คำว่า gay Ugandan ในที่นี้ก็จะเป็นตัวแทนของ someone เวลาเราจำเป็น pattern นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องให้จำว่าโครงสร้าง sentence someone to deathเป็นสำนวนค่ะเพราะฉะนั้น die ตรงนี้จึงเป็นข้อที่ผิดค่ะเราแก้จาก die เป็น death นั่นเองค่ะแก้จาก die เป็น death นะคะซึ่งเทรนด์ของข้อสอบยุคใหม่เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของสำนวนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไม่ใช่เพียงแต่เรื่องของไวยากรณ์อย่างเดียวเราเป็นผู้ทำข้อสอบมีหน้าที่จะต้องจำตัวสำนวนด้วยเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ให้สำนวนไปจำค่ะ sentence someone to death นั่นเองค่ะ die จึงผิดข้อนี้ก็เลยตอบข้อ4ค่ะจาก die แก้เป็นdeath นั่นเองค่ะเรามาดูข้อถัดมาค่ะข้อ2ข้อ2โจทย์ยาวนิดนึงนะคะแต่ว่าโจทย์ยาวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาต่อการทำข้อสอบ error ค่ะเพราะว่าหลักการในการวิเคราะห์และการดูประโยคเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมค่ะโจทย์บอกว่า The American Library Association หรือว่า ALA นะคะ The oldest and largest library association in the world ค่ะ have selected worldometers.info as one of the 25 best free reference websites of 2011 in the section of emerging technologies in reference ค่ะเราแยกก่อนนะคะข้อนี้เรามาแยกประโยคก่อนอันแรกนะคะเราแยกประธานค่ะ The American Library Association นะคะ ALA ตรงนี้เป็น subject ค่ะและเราก็จะเห็นคอมมาตรงนี้ใช่ไหมคะ2ที่ตรงนี้ค่ะเราเรียกว่าส่วนขยายประธานค่ะ verb ก็คือ have selected ตรงนี้ค่ะเราได้ประธานกับ verb แล้วนะคะประธานกับ verb สอดคล้องกันไหมคะเราดูตรงนี้ก่อนประธานคือ The American Library Association หรือว่า ALA เป็น subject เอกพจน์หรือพหูพจน์เอ่ยตรงนี้เราจะเห็นว่าเขาเป็น subject เอกพจน์ค่ะเพราะฉะนั้น subject เอกพจน์ก็จะต้องตามด้วย verb เอกพจน์ถูกไหมคะซึ่ง verb เอกพจน์เราขีดตรงนี้เป็น verb ไว้เราเห็นว่ามันเป็นอะไรเอ่ย have selected ค่ะซึ่ง have มันเป็น verb พหูพจน์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้สิ่งที่ผิดก็เลยต้องตอบข้อ1ค่ะจาก have ก็เลยจะต้องแก้เป็น has ค่ะให้ถูกต้องสอดคล้องกับประธานที่เป็นเอกพจน์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ1เลยส่วนข้ออื่นๆนะคะ
one of the เป็นโครงสร้างอย่างนี้ถูกแล้วค่ะแปลว่า1ในหลายๆนะคะ one of the แล้วก็ตามด้วย noun purpose ซึ่งก็คือ25 best free reference website เห็นไหมคะเว็บไซต์เป็น noun พหูพจน์ค่ะตามหลังโครงสร้าง one of the ถูกแล้ว of 2011 ก็ใช้ of เป็นส่วนขยายตรงนี้ก็ถูกอยู่แล้วค่ะส่วน of emerging technology in reference ก็ emerging technology เป็นส่วนขยายกันก็ถูกอยู่เช่นกันเพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ก็เลยผิดที่ข้อ 1 ค่ะต่อมาค่ะข้อ 3 ค่ะโจทย์ให้มาว่า morals นะคะ morals แล้วก็มีไฮเฟนเป็นตัวขยายค่ะ known as Bolivia first indigenous president คนที่เป็นประธานาธิบดีที่เป็นเหมือนคนท้องถิ่นค่ะเป็นคนชาวโบลิเวียท้องถิ่นนะคะ is renowned globally for standing strongly for the environment and indigenous people ก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยค่ะสำหรับในเรื่องของการที่ยืนหยัดต่อสู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชนเผ่าพื้นเมืองนั่นเองค่ะถามว่าข้อนี้ตรงไหนผิดวิธีการดูข้อนี้นะคะเรามาดูโจทย์ค่ะ known as เนี่ยเขาเป็นที่รู้จักก็เลยเป็น passive known ถูกไหมคะอันนี้ถูกแล้ว Bolivia first indigenous president ก็เป็น adjective ขยาย first ก็ถูกค่ะตรงนี้ก็เป็นส่วนขยายของมันไป renowned globally ค่ะ globally เป็น adverb ขยาย verb renowned ตรงนี้ขยาย adjective renowned แล้วก็ verb to be is ตรงนี้ก็ถูกแล้ว for standing strongly for the environment and indigenous peopleตรงนี้แหละค่ะที่เราเจอที่ผิดของเขาเพราะว่าคำว่า strongly ตัวเนี้ยมันเป็น adverb แต่มันอยู่หลังคำว่า standing ค่ะซึ่ง standing ตรงนี้ค่ะมันมีที่มาค่ะจำไว้นะคะเป็นเรื่องของสำนวนเช่นเดียวกันค่ะคำว่า stand นะคะ stand ต้องต่อด้วย adjective ค่ะแปลว่ายืนหยัดต่อสู้เรายกตัวอย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆเราจะได้ยินคำว่า stand still หรือไม่ก็ stand strong นะคะ stand still หรือ stand strong เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีคำว่า stand strongly ค่ะเรามีแต่ stand still หรือว่า stand strong เพราะฉะนั้น strongly จึงเป็นข้อที่ผิดตัดข้อนี้ค่ะเราเอา ly ออกนะคะข้อ 4 เลยเป็นข้อที่ผิดต้องเป็น stand strong นะคะ stand strong เพราะฉะนั้นเราได้ไอเดียอีกแล้วค่ะข้อนี้ stand บวก adjective แปลว่ายืนหยัด stand ตามด้วย adjective นะคะแปลว่ายืนหยัดค่ะ stand strong หรือว่า stand still นั่นเองค่ะไม่มี stand strongly นะจ๊ะข้อถัดไปข้อที่ 4 ค่ะ Congress reached an agreement to extend the payroll tax cut นี่คือประโยคที่ 1ประโยคที่ 2 On top of that, vital unemployment insurance will continue for millions of Americans who are looking for work. Congress คือใคร Congress คือสภาอเมริกันค่ะก็คือ reach แปลว่าบรรลุหรือทำให้สำเร็จลุล่วงบรรลุข้อตกลงนะคะที่จะขยายนะคะอัตราการกำหนดภาษีไป On top of that ก็คือยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยค่ะเนื่องจากว่า vital unemployment ก็คืออัตราการว่างงานอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยอัตราประกันการว่างงานสิ vital unemployment insurance ประกันการว่างงานเนี่ยจะยังทำไมคะจะยังคงต่อไปสำหรับที่ทำไมคะชาวอเมริกันเป็นล้านคนที่กำลังมองหางานอยู่ค่ะข้อนี้นะคะเป็นเรื่องของนามนับไม่ได้ค่ะเป็นเรื่องของการใช้คำนามนับไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่เราเจอใน error กันเป็นประจำทุกๆปีไปไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ในปีไหนก็ยังจะออกกันเรื่องนี้อยู่ค่ะข้อแรกเนี่ยเราเห็นข้อ1เนี่ย and ตามด้วย a เนี่ยถูกแล้วนะคะ article a and นะคะตามด้วย a i o u ที่เป็นสระ the payroll tax cut ก็คือ specific ระบุไปอันนี้ก็ถูกอยู่นะคะ on top of that ก็เป็นคำเชื่อมก็ถูกอยู่ทีนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้พิมพ์ตกไปนะคะต้องเป็น looking นะคะ Vital unemployment insurance will continue for millions of Americans who are looking for work ตรงนี้แหละค่ะ work เป็นข้อที่ผิดถามว่า work ผิดเพราะอะไร work ผิดเพราะว่าเป็นนามนับไม่ได้นะคะในที่นี้การมองหางานต่างๆถือเป็นคำนามนับไม่ได้เพราะฉะนั้น work เนี่ยเราจะไม่เติม s ให้เขาค่ะแล้วก็ยกตัวอย่างคำนามนับไม่ได้ที่เรามักสับสนคิดว่ามันอาจจะเติม s ได้หรือนับเป็นพหูพจน์ได้แต่จริงๆไม่ได้นะคะยกตัวอย่างคำได้แก่ furniture ค่ะ luggage ที่แปลว่ากระเป๋านะคะ music ที่แปลว่าดนตรีนะคะหรือแม้แต่คำว่า information ที่แปลว่าข้อมูลเนี่ยคำพวกนี้ค่ะเราเติม s ไม่ได้นะคะเป็นคำเฉพาะที่เป็นรูปเอกพจน์อยู่เสมอนะคะเป็นรูปเอกพจน์เสมอเพราะฉะนั้น
ข้อนี้ข้อที่ผิดคือ works ค่ะ works ตัด s ออกค่ะเหลือแค่ work เฉยๆเป็นเรื่องของนามนับไม่ได้นั่นเองค่ะข้อที่5 One Friday mornings my oldest son 17 at the time had phoned to tell me that he had just spent a couple hours at the state police barracks ตรงนี้หมายถึงอะไรคะ police barrack ก็คือสถานีตำรวจนะคะ One Friday morning ก็คือเหมือนเป็นการเล่าเรื่องก็คือในตอนเช้าของเดือนพฤษภาคมที่อากาศดีๆวันหนึ่งอยู่ๆแล้วลูกชายคนโตของฉันนะคะลูกชายคนโตของฉัน17 at the time ว่าตอนนั้นเนี่ยลูกชายคนโตเขาอายุ17ได้โทรศัพท์มาหาฉันว่าเขาเพิ่งใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงที่สถานีตำรวจข้อนี้เราใบ้ค่ะเราดูที่ tense นะคะจะสังเกตว่าเขาขีดที่ tense ทั้ง2ตัวเลยนะคะ had phone แล้วก็ had just spent เราเห็น tense 2 tense เนี้ยมันคือ past perfect ทั้งคู่นะคะโครงสร้าง past perfect คือ had บวก verb 3 ค่ะแต่ว่า past perfect มันมักจะไม่อยู่ซ้อนกันค่ะมันจะอยู่คู่กันระหว่าง past perfect กับอีก past หนึ่งนะคะซึ่งในลักษณะนี้ก็คือเราจะใช้ past perfect ในกรณีที่เหตุการณ์นั้นเกิดก่อนแล้วก็จบลงไปก่อนค่ะอีก tense หนึ่งที่บอกว่ามาคู่กับ past perfect นั่นก็คือ past simple นั่นเองค่ะ past simple นะคะโครงสร้างก็คือ verb ช่อง2ค่ะใช้กับเหตุการณ์ที่ทำไมคะเกิดทีหลัง past perfect ค่ะเกิดทีหลัง past perfect เพราะฉะนั้นเราคิดภาพตามนะคะจากโจทย์นี้อยู่ๆตอนเช้าเนี่ยลูกชายคนโตโทรหาแม่บอกว่าแม่เมื่อคืนน่ะเพิ่งใช้ชีวิตอยู่ในสถานีตำรวจเมื่อคืนแปลว่าอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังโทรหาแม่ก่อนหรือว่าอยู่ที่สถานีตำรวจก่อนให้เราคิดอย่างนี้เวลาเราเจอข้อสอบเป็นเรื่อง tense หรือการใช้ tense คำตอบก็คือเขาต้องอยู่ที่สถานีตำรวจก่อนถูกไหมคะและเขาค่อยโทรหาแม่เหตุการณ์ที่เกิดก่อนก็คือเขาอยู่สถานีตำรวจเพราะฉะนั้นการที่เขาอยู่สถานีตำรวจเป็น past perfect ถูกต้องแล้วไหมคะตามโจทย์ถูกต้องแล้วนะคะตรงนี้ถูกต้องแล้วเป็น past perfect แต่สิ่งที่เกิดตามมาทีหลังจากที่เขาอยู่ที่สถานีตำรวจแล้วเขาโทรหาแม่เนี่ยคือเกิดตามมาทีหลังเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาโทรหาแม่มันจะต้องเป็น past simple ถูกไหมคะพอเป็น past simple สิ่งที่ผิดก็เลยเป็นข้อ2ค่ะจาก had phone ที่เป็นรูปโครงสร้าง past perfect เราก็เลยจะแก้เป็น past simple เหลือแค่คำว่า phone เฉยๆนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ2ค่ะเหลือแค่โฟนเฉยๆค่ะข้อ2ข้อที่6นะคะประโยคยาวหน่อยแต่เราจะแบ่งประโยคค่ะข้อนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจค่ะโจทย์ชอบหลอกคือเหมือนกับว่าข้อสอบเนี่ยเขาก็จะพัฒนาการตามยุคเราก็จะรู้สึกว่าเด็กเนี่ยเก่งขึ้นทุกคนเข้าหาแหล่งข้อมูลความรู้ได้เยอะขึ้นข้อสอบก็ต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเพื่อให้ทันกับความเก่งของเด็กค่ะข้อนี้ก็เลยมีการหลอกล่อมานิดนึงนะคะให้ลองดูค่ะอันนี้นะคะ the corpus callosum นะคะ subject ใช่ไหมคะตรงนี้อันนี้คอมมาขยาย which connect the brain left and right hemisphere นะคะซึ่งเป็นตัวที่เชื่อมเป็นอวัยวะที่เชื่อมระหว่างสมองซีกซ้ายและซีกขวาค่ะ hemisphere คือซีกค่ะ hemi คือ semi คือครึ่ง sphere แปลว่าวงกลมนะคะถ้า sphere คือกลมๆนะคะ hemi หรือว่า semi แปลว่าครึ่งค่ะอันนี้ก็คือสมองซีกซ้ายกับซีกขวานะคะแล้วก็ทำไมคะ connect ปุ๊บแล้วมันก็ทำหน้าที่ carry ค่ะ carry traffic essential นะคะก็คือทำหน้าที่นำสารที่จำเป็น traffic essential to many advanced brain function ก็เลยเจอคอมมาอีกที่หนึ่งก็เป็นตัวปิดประโยคตรงนี้ค่ะที่เป็นส่วนขยาย steadily thicken ก็เป็น adverb steadily ก็คือจะหนาขึ้นเรื่อยๆ steadily เป็น adverb thicken ตัวนี้เป็นverb ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราเจอโจทย์ยาวเฟ้ยเลยแต่จริงๆแล้วประธานอยู่แค่ไหนเองประธานอยู่ที่เราไฮไลท์ตรงนี้เองค่ะ the corpus callosum นะคะตรงนี้ verb ก็คือ thicken โดยที่มี adverb steadily ขยายค่ะตรงเนี้ยที่เราจะไฮไลท์สีม่วงเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นส่วนขยายหมดเลยที่เอามาหลอกๆให้งงค่ะเพื่อให้เราหาที่ผิดได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ thicken เห็นไหมคะcorpus callosum เนี่ยเป็น subject ที่เป็นเอกพจน์ถูกไหมคะประธานนะคะเอกพจน์เพราะฉะนั้น verb เขาก็จะต้องเป็น verb เอกพจน์ด้วยแต่ตรงเนี้ย thicken ให้มาเป็น verb ที่ไม่มี s เพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์หลอกแค่นี้เองค่ะ thicken ก็เลยตอบต้องเป็น thicken เติม s ค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับ
ประโยคที่ประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ 7. นะคะ Luna scanned the brains of teen while they perform an anti-success task นะคะ A source of eyes only video game where you have to stop yourself of looking at a suddenly appearing light ค่ะ อันนี้โจทย์ยาวหน่อยนะคะแต่ทริคตรงนี้ง่ายนิดเดียวค่ะเราดูในเรื่องของ preposition ค่ะในเรื่องของ preposition ตรงที่ว่าเราจะต้องมีคำที่เป็นตัวบอกเรื่องของการใช้ stop คู่กับ preposition อะไรค่ะซึ่งเป็นคำแปลของเขานะคะเขาบอกว่าลูน่าเนี่ยเขาสแกนสมองของวัยรุ่นในขณะที่เขาทำ task anti-success task ก็คือ task ที่ซับซ้อนนะคะทำภารกิจที่ซับซ้อนอยู่โดยเฉพาะเป็นภารกิจที่เป็นเรื่องของการใช้สายตาเพียงอย่างเดียวนะคะในการเล่นวิดีโอเกมในขณะที่เขานะคะคุณจะต้องทำไมคะหยุดตัวคุณเองในการมองสิ่งที่เป็นแสงที่เกิดขึ้นมาแบบแวบเดียวระหว่างที่คุณเล่นเกมอยู่เขาก็เหมือนกับมีการสแกนสมองในช่วงของเด็กที่เล่นแบบนั้นอยู่นะคะตรงนี้ค่ะเป็นการใช้ stop หยุดใครจากการทำอะไรค่ะหยุดใครจากการทำอะไรในที่นี้ก็คือว่า stop yourself of looking เราไม่ใช้ off นะคะตรงนี้จำไว้เลยนะคะท่องไว้เลยว่าโครงสร้าง stop จำ one from แล้วก็ตามด้วยเจอลั่นค่ะตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จาก off ไม่ได้แล้วค่ะต้องแก้เป็น from ค่ะหยุดใครจากการที่เห็นแสงที่มัน appearing light ขึ้นมาทันทีทันใดค่ะStop yourself from looking at a suddenly appearing light มันข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 4 ค่ะจาก of แก้เป็น from นั่นเองค่ะข้อ 8 ค่ะ We receive hundreds of food pictures ค่ะ We receive hundreds of food pictures many caused by cell phone from ice cream in Kyoto to paella in Majorca ค่ะเราบอกว่าเขาเนี่ยได้รับรูปภาพมาเป็นร้อยๆรูปเลยรูปบางรูปเนี่ยก็ถูกถ่ายด้วยมือถือรูปที่ได้ก็มีตั้งแต่อะไรนะคะรูปไอศครีมในเมืองเกียวโตไปจนถึงรูปปาเอญ่าคือข้าวผัดสเปนค่ะในมาจอร์กาค่ะข้อนี้นะคะเป็นเรื่องของ word choice ค่ะการเลือกใช้คำค่ะการเลือกใช้คำในที่นี้ก็คือเราอ่านประโยคเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอข้อผิดนะคะประโยคถูกต้องตามไวยากรณ์ถูกต้องตาม tense ทุกอย่างเลยเพียงแต่การใช้คำผิดนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการใช้คำผิดนั่นก็คือคำว่า cause ค่ะในข้อ2นั้นข้อ2ผิดถามว่าอ้าวแล้วผิดยังไงคะเพราะว่าการถ่ายภาพเราไม่ใช้คำว่า catch ค่ะในการถ่ายภาพเวลาถ่ายภาพนึกถึงโฆษณามือถือ Samsung ค่ะเราพูดว่า capture หรือไม่ก็ taken ค่ะ taken หรือ capture เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะรูปถูกถ่ายไม่ได้ถ่ายตัวเองจะต้องเป็น passive เพราะฉะนั้นเราจะแก้จาก cause เป็น capture แบบนี้ค่ะหรือไม่ก็ taken ค่ะเช่นเราขอให้ใครถ่ายภาพให้เราจะบอกเขาว่า can you please take a photo for me ถูกไหมคะเราไม่พูดว่า can you please catch a photo เราไม่ใช้ catch จำไว้นะคะถ่ายภาพใช้ capture หรือว่า taken นะคะ capture หรือว่า taken เป็น passive นะคะถูกถ่ายอันนี้ก็เลยผิดในเรื่องของการใช้คำค่ะเป็นเรื่องของ word choice คำศัพท์ที่เหมาะสมค่ะสำหรับใครที่สนใจเพิ่มเติมนะคะทางจุฬาติวเตอร์นะคะยังมีคอร์สสดของสถาบันนะคะแล้วก็ยังมีคอร์สตัวต่อตัวแบบ private นะคะแบบ in person เลยค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะเรายังมีคลิปวิดีโอสำหรับสอนออนไลน์ด้วยนะคะถ้าสนใจนะคะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะกดตามไปดูกันได้เลยค่ะจะเห็นได้ว่าเรามีทางเลือกให้เลือกหลากหลายเหมาะสมกับสถานการณ์ในยุคนี้นะคะถ้าอย่างไรก็ตามกดติดตามแล้วก็ตามไปดูในคลิปต่างๆของเราได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ